มิชลินเคลมว่าช่วยประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง 9.7% เข็มขัดและหน้ายางเนี่ยเป็นสลิมเบลนะครับคือมันจะบางลงแต่ว่าความแข็งแรงเท่าเดิมแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานยางมิชลิน E Primacy เพื่อนๆคุมแรงในเรื่องของระยะไมล์เลยสำหรับรุ่น E Primacy เนี่ยขอบ 19 เขาจะมีเทคโนโลยีอันหนึ่งที่เขาใส่เข้าไปชื่อว่าสวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดรีวิวยางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้รีวิวยางรุ่นใหม่ๆมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับนี่เลยครับยางสำหรับรถไฟฟ้าหรือรถ EV ในปัจจุบันยอดจองนี้ถล่มทลายนะครับสำหรับ Tesla นะครับอย่างปีนี้นะปี 2023 เนี่ยมีการจดทะเบียนรถไฟฟ้าเนี่ยแสนกว่าคันเลยนะแล้วเขาคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยจะมีอยู่ 300,000 คันสำหรับรถไฟฟ้าในบ้านเรานะเดี๋ยวนี้คนนิยมมาใช้รถไฟฟ้ากันเยอะคิมก็เลยอยากจะมาแนะนำนิดนึงครับว่ายางก็เป็นส่วนสำคัญของรถแต่รถไฟฟ้าก็ต้องมียางที่สำหรับรถไฟฟ้าเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับแรงบิดแรงทอร์กเวลาออกตัวเนี่ยมันเยอะกว่าปกติทำให้การสึกของยางเนี่ยมันมากกว่ายางสำหรับรถ EV เนี่ยก็จะสึกช้ากว่าใช้งานได้นานกว่าอย่างที่2นะครับยางรถ EV เนี่ยต้องประหยัดพลังงานเหมือนกับการใช้พลังงานของรถ EV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยางรถ EV ต้องประหยัดพลังงานมีแรงต้านทานการหมุนที่น้อยนะครับเพราะว่าโอ้โหมันไม่ใช่เหมือนรถน้ำมันเนาะที่กว่าจะขับไปเจอปั๊มเติมแต่ว่าเนี่ยต้องวิ่งหาจุดชาร์จนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการควบคุมพลังงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับรถ EV มากๆนะครับรุ่นนี้เลยครับ Michelin E Primacy นะครับผมเป็นรุ่นสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับหน้าตาลายดอกยางเนี่ยมันอาจจะเหมือนตัว Primacy 4 นิดนึงนะแต่ว่าจริงๆแล้วสูตรของเนื้อยางนี่แหละที่มันจะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับ Michelin E Primacy รุ่นนี้เนี่ยมีตั้งแต่ขอบ 16 ถึงขอบ 19 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้อย่าง 205 56 215 17 215 57 อย่างนิสสันคิกนะใส่ 205 57 ลูกค้าสามารถมาเปลี่ยนใส่เป็น 215 57 E Primacy ได้นะครับหรือว่าขึ้นไปนะครับอย่าง Aura Good Cat ใส่อย่าง225 48 ก็ได้นะครับแล้วก็อย่างรถ Tesla นะครับอย่าง 235 50 19 ตัวนี้ก็มีเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่ายางสำหรับรถไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีครอบคลุมนะอย่าง Tesla นะบางตัวขอบ 20 ขอบ 19 บางไซส์เนี่ยมันยังไม่มีแล้วก็สามารถใช้ยางปกติก่อนได้แต่อาจจะไม่ได้ตรงฟังก์ชันการใช้งานกับรถ EV ซะทีเดียวแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ดีเท่าสำหรับยางรถ EV แต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับMichelin E Primacy รุ่นนี้เนี่ยใส่นวัตกรรมอะไรเข้ามาเพื่อให้เหมาะสมสำหรับรถ EV บ้างนวัตกรรมแรกนะครับสำหรับ Michelin E Primacy รุ่นนี้เนี่ยคิมอยากจะพูดถึงเรื่องของเนื้อยางก่อนครับสูตรเนื้อยางตัวนี้ชื่อว่า Energy Passive Compound ครับด้วยสูตรเนื้อยางตัวนี้เนี่ยมันทำให้ช่วยลดแรงต้านทานการหมุนครับยางตัวนี้ออกแรงผลักไปเนี่ยมันสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเพราะว่าแรงต้านการหมุนมันน้อยลงซึ่งตัวนี้ Michelin เคลมว่าช่วยประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง 9.7% เพื่อนๆลองคิดดูง่ายๆนะสมมุติว่าแบตเตอรี่ลูกหนึ่งที่เพื่อนๆใช้งานได้400กิโลสมมุติว่าลดไป 10% เท่ากับเพื่อนๆเนี่ยสามารถวิ่งใช้งานเพิ่มได้อีก40กิโลนะเนี่ยเห็นไหมความแตกต่างแล้วระหว่างยางธรรมดากับยาง EV นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้รถ EV ถ้าใช้เนื้อยางที่เหมาะสมกับรถ EV จะทำให้คุณประหยัดพลังงานได้อีกประมาณ 9.7% สำหรับยาง Michelin E Primacy รุ่นนี้นะครับข้อที่2นะครับสำหรับนวัตกรรมที่ Michelin E Primacy ใส่เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเข็มขัดรัดหน้ายางนะครับเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยเป็นสลิมเบลนะครับคือมันจะบางลงแต่ว่าความแข็งแรงเท่าเดิมทำให้ยาง Michelin E Primacy รุ่นนี้เนี่ยมันเกาะถนนได้ดีเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพื่อนๆลองคิดง่ายๆเลยสมมุติว่าเบลมันบางลงเท่ากับมันเบาลงนะทำให้แรงต้านทานการหมุนมันน้อยลงไปด้วยแต่ว่าสลิมเบลตัวนี้ไม่ใช่แรงต้านทานการหมุนที่มันน้อยลงอย่างเดียวมันยังทำให้หน้ายางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีเหมือนเดิมด้วยครับนวัตกรรมที่3นะครับที่มิชลินใส่เข้ามาใน Michelin E Primacy รุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า Max Construction นะครับไอ้คำว่า Max Construction เนี่ยมันหมายถึงว่าเฮ้ยยางตัวนี้สามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้าแล้วก็กระจายแรงน้ำหนักเนี่ยได้เยอะมากที่สุดพอมันกระจายแรงน้ำหนักได้เยอะเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องของการสึกครับ
ราะว่าการแบ่งเบาภาระที่หน้ายางเนี่ยมันทำได้เต็มที่ใช่ไหมการสึกมันก็เลยจะช้าลงเหมือนกับถูกกดทับปกติโดนกดทับแค่ตรงนี้บริเวณเดียวมันก็จะสึกเร็วใช่ไหมครับแต่พอมันกระจายน้ำหนักไปได้เต็มหน้าเนี่ยการสึกมันก็เลยช้าลงซึ่งการที่มันสึกช้าลงเนี่ยทางมิชลินเคมนะอยู่ที่ 18.3% จากแบรนด์ชั้นนำโคตรเยอะสมมติว่าเพื่อนๆใช้ได้ 50,000 โลบวกไปอีกประมาณ 18.3 ตีเป็น 20% นะเท่ากับ 60,000 โลนะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานยางมิชลิน E Primacy เพื่อนๆคุมแรงในเรื่องของระยะไมเลจแต่ว่าที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือรถ EV แรงท้องมันเยอะไงพอแรงท้องมันเยอะการสึกมันสึกง่ายกว่ามันทำให้ยางมันต้องสัมพัทธ์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆใช้รถ EV นะลองเลือกใช้ยางสำหรับ EV ผมว่าเพื่อนๆจะได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมข้อที่4ข้อสุดท้ายแล้วความเงียบล่ะ Michelin E Primacy เนี่ยเขาออกแบบ Silent Lift ก็คือเอาจริงๆอ่ะหน้าตามันเหมือน Michelin Primacy 4มากๆเลยแยกกันไม่ออกแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเคยใช้ Michelin Primacy 4เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันเงียบด้วยการออกแบบลายดอกยางตัวนี้ให้มันสม่ำเสมอกัน Silent Lift เนี่ยมันทำให้เสียงที่ออกมาของยางเนี่ยมันเงียบเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้รถไฟฟ้าที่มีความรู้สึกว่ามันเงียบแล้วอ่ะเครื่องมันไม่มีเสียงแล้วอ่ะยางก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รถของเพื่อนๆเนี่ยเงียบขึ้นสำหรับรุ่น E Primacy เนี่ยขอบ19เขาจะมีเทคโนโลยีอันหนึ่งที่เขาใส่เข้าไปชื่อว่า Acoustic Technology คือมันจะเป็นฟองน้ำอยู่ด้านในครับมันจะเก็บเสียงเวลาเพื่อนๆใช้ไปมันจะว่องอยู่ในท้องยางไอตัวฟองน้ำตัวนี้แหละมันจะช่วยซับเสียงไม่ให้เสียงว้องในท้องยางเนี่ยมันดังออกมาเพื่อนๆที่ใช้ยาง Michelin E Primacy นะสำหรับรถ Tesla ขอบ19นะหรือว่ารถ Volvo EV นะตัวนี้มันก็จะมีตัวฟองน้ำซับข้างในยิ่งทำให้เสียงเงียบมากกว่าพวกขอบ16ขอบ17อีกมัน4เทคโนโลยีหลักๆเลยนะครับประหยัดพลังงานก่อถนนดีสึกช้าเสียงเงียบครบแล้วสำหรับฟังก์ชันของยางรถยนต์ Michelin E Primacy รุ่นนี้นะครับส่วนต่อมาดูกันที่ EU Label นะครับประหยัดพลังงานเนี่ยเราต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับแรงต้านทานการหมุนตัว Michelin E Primacy รุ่นนี้ได้อยู่เกรด C ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าดีเลยนะครับสำหรับ Michelin E Primacy รุ่นนี้นะครับส่วนเรื่องต่อมาคือเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกนะครับหรือเราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการรีดน้ำของยางก็ดีนะก็คือได้อยู่เกรด A เลยดีมากๆแฮปปี้แน่นอนรถไฟฟ้าผมเคยขับนะเหยียบ100 400 5นี่คือแบบไม่รู้ตัวจริงๆถ้าเราขับผ่านน้ำแล้วมันรีดน้ำได้ไม่ดีความเร็วบวกกับน้ำเนี่ยมันอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามียางที่สามารถรีดน้ำได้ดีปลอดภัยส่วนสุดท้ายเสียงที่67เดซิเบลเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้านะแล้วใช้ยาง Michelin E Primacy รุ่นนี้นะแฮปปี้แน่นอนเพราะว่า67เดซิเบลนี่แทบจะไม่มียางตัวไหนเทียบเท่าแล้วนะบางทีก็68 69บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้67เดซิเบลถือว่าเงียบมากๆนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับเราต้องมองอย่างนี้ว่าวันนี้เราใช้รถไฟฟ้าแล้วอะถ้ามันมียางที่มาตอบโจทย์สำหรับรถไฟฟ้าด้วยมันก็ยิ่งดีเพราะมันยิ่งช่วยทำให้รถไฟฟ้าของเราเนี่ยมันสามารถทำงานได้เต็มสมรรถนะต่อถนนก็ดีประหยัดพลังงานใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะเสียงก็เงียบเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ยาง Michelin E Primacy ตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์เพื่อนๆมากแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วก็กำลังมีแผนที่จะซื้อแต่ต้องบอกก่อนนิดนึงครับว่ายางสำหรับรถ EV เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันพิเศษกว่าเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแพงกว่ายางปกติทั่วไปถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบยางไฟฟ้าเนี่ยมันต้อง5ดาวเต็มอยู่แล้วเพราะมันไม่ค่อยมีตัวไหนเทียบตอนนี้ในตลาดบ้านเราก็มีแต่ยาง Michelin E Primacy รุ่นอื่นๆยังไม่ค่อยเข้ามาผมไม่เห็นนะยังไม่ได้เป็นแบบว่าเข้ามาเยอะๆหลายๆไซส์เหมือน Michelin นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอย่างที่คิมบอกตั้งแต่ตอนต้นก็คือยางถึงคุณใช้รถไฟฟ้าคุณก็ใช้ยางธรรมดาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยางสำหรับรถไฟฟ้ามันไม่ได้มีทุกไซส์เพื่อรองรับกับรถทุกๆโมเดลแน่นอนสำหรับรถไฟฟ้ามันอาจจะต้องอัพไซส์หน่อยลดไซส์หน่อยเพื่อมาใส่แต่ว่าบางไซส์ก็ยังไม่มีจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ยางธรรมดาก็ได้นะครับการใช้งานไม่ได้แบบแตกต่างเห็นฟ้ากับดินขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกไปมันมีเรื่องส่วนหลักๆเป็นเรื่องพลังงานมากกว่ากับการสึกมันอาจจะสึกเร็วแต่เราก็ต้องยอมรับได้ว่ามันเป็นยางธรรมดามันก็ราคาถูกกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยยาง Michelin E Primacy รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์จริงๆสำหรับรถไฟฟ้าในบ้านเราปัจจุบันนี้มากที่สุดนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าปี 2024 นะทุกแบรนด์ต้องเอายางรถไฟฟ้าเข้ามายังไงตัวนี้ผมวันนี้ให้5ดาวเต็มนะอย่าลืมนะครับติดตามชมท้ายบิดรีวิวยางได้นะครับใน EP หน้าว่าเราจะมารีวิวรุ่นไหนหรือว่ามาเปรียบเทียบเรื่องยางเรื่องไหนนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่องท้ายบิดของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการรีวิวยางรุ่นต่อๆไปนะครับแล้วก็มีซุปเปอร์แตงนะครับสามารถกดเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับได้ดูเบื้องหลังได้โปรโมชั่นประจำเดือนดีๆนะครับผมยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ